ปรัชญาแห่งการปกครองตนครับหากพูดถึงเรื่องของการเป็นนายของชีวิตปรัชญาสโตอิกจะมีคำตอบซ่อนอยู่ก่อนอื่นผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนในชีวิตนี้ท่านอยากเป็นนายหรือเป็นทาสครับหากท่านอยากจะเป็นนายของชีวิตคนแรกที่เราต้องปกครองให้ได้คือตัวเราเองมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับคนที่ปกครองตัวเองได้เขาก็สามารถปกครองสิ่งอื่นได้เช่นกันเพราะคนที่ปกครองได้ยากที่สุดคือตัวเราเองครับฉะนั้นในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้การปกครองตนเองผ่านหนังสือ Daily Stoics ครับ You are listening to the Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ปรัชญาสโตอิกกันผมเองก็มีโอกาสได้กลับมาอ่านซ้ำนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นของคุณไรอันฮอลิเดย์คุณไรอันฮอลิเดย์เขียนหนังสือได้น่าสนใจในเรื่องของปรัชญาตั้งแต่ Ego is the enemy the obstacle is the way และในพาร์ทนี้ครับสโตอิกแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือจุดมุ่งหมายของปรัชญานี้นะครับเขาต้องการให้คนเป็นยูไดโมเนียครับยูไดโมเนียคือ the best version หรือตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้และมันไม่ใช่การแข่งขันกับใครนั่นคือจุดมุ่งหมายของปรัชญานี้ซึ่งนั่นหมายความว่าเหตุผลที่เรามานั่งเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับเราปรารถนาที่จะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้รูปแบบการสรุปหนังสือเล่มนี้ครับปรัชญาสโตอิกจะแบ่งมาเป็น3พาร์ทที่1คือ perception การมองโลกกรอบความคิดทัศนคติ2คือ will ครับความมุ่งมั่นความหลงไหลหรือความทะเยอทะยานในชีวิตและ3คือ action การกระทำครับในปรัชญาสโตอิกจะให้ความสำคัญกับ3อย่างนี้ส่วนในพาร์ทนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ perception ครับทุกอย่างในชีวิตทุกผลลัพธ์ทุกโชคชะตาเริ่มต้นมาจากสิ่งนี้ครับความคิดหากเราควบคุมความคิดได้เดี๋ยวสิ่งที่เหลือจะอยู่ภายใต้อำนาจของเราเองฉะนั้นในพาร์ทนี้ในเฟสนี้เราจะมาเริ่มกันที่ perception ก่อนเลยในพาร์ทแรกผมจะพูดถึงเรื่องของความจริงครับคำว่าความจริงในที่นี้คือความจริงที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิตคน2คนเจอสถานการณ์เดียวกันแต่ก็ไม่สามารถรู้สึกได้แบบเดียวกันเจ้าความแตกต่างนั่นแหละครับที่เราเรียกกันว่า perception การมองโลกมุมมองหรือกรอบความคิดมันเปรียบเสมือนแว่นที่อยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลาเพียงแค่ว่าเราไม่รู้ว่ามันมีแว่นนั้นอยู่นั่นเองฉะนั้นการฝึกฝนมุมมองในการใช้ชีวิตคือสิ่งที่จำเป็นมากถ้าเรามีมุมมองการใช้ชีวิตที่ไม่ดีคุณภาพชีวิตก็จะไม่ดีตามครับในพาร์ทแรกครับของ perception กฎข้อที่1 control your choice จงควบคุมอำนาจแห่งการเลือกตรงนี้น่าสนใจมากคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินคำว่าอำนาจแห่งการเลือกมุมมองในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตอบสนองทั้งหมดนะครับเกิดจากการเลือกของตัวเราเองสมมุติว่าคุณผู้ฟังขับรถแล้วมีคนมาปาดหน้าพอถึงตรงนี้มันจะมีทางแยกครับคุณเลือกได้ว่าคุณจะเห็นอกเห็นใจเขาอาจจะรีบกับอีกทางเลือกหนึ่งคุณอาจจะโกรธด่าหรือบ่นเขาไปเลยมันจะมี2ทางเลือกเมื่อใดก็ตามที่คุณเลือกทางใดทางหนึ่งผลลัพธ์จะแตกต่างครับทีนี้คุณผู้ฟังลองสังเกตดูว่าเวลาที่คุณเจอปัญหาคุณตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นอย่างไรครับหากเราตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นด้วยความเป็นผู้นำตอบสนองด้วยการเป็นนักแก้ปัญหาก็เท่ากับว่าคุณเลือกที่จะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นนั่นคือทางของการเป็นยูไดโมเนียแต่อีกทางหนึ่งการเป็นเหยื่อการบ่นการตำหนิการชี้นิ้วโทษคนอื่นนั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มุ่งตรงไปสู่ความล้มเหลวในชีวิตครับเราเลือก2ทางเลือกนี้อยู่ตลอดเวลาบางครั้งการไม่เลือกก็นับเป็นการเลือกครับหากเราไม่เลือกบางทีเราอาจจะเป็นออโต้ไพลอตแล้วไปเลือกสิ่งที่ไม่ดีให้กับตัวเองนี่คือความเป็นจริงในการเลือกครับมันทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงของท่านมาร์คัสออเรเลียสครับ You have power over your mind not outside event เราทุกคนมีอำนาจเหนือเหตุการณ์ภายนอกเหตุการณ์ภายนอกไม่ได้มีอำนาจเหนือกว่าเราเลยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยแหละใช้อำนาจนั้นอย่างไรหากเราตกอยู่ภายใต้อำนาจนั้นของตัวเองเราจะกลายเป็นเหยื่อไปโดยปริยายครับคุณผู้ฟังอยากจะเป็นนายหรือเป็นเหยื่อของชีวิตตรงนี้แหละครับคือจุดแรกเริ่มของการควบคุมกรอบความคิดของตัวเองทีนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังลองฝึกวิธีการฝึกเพื่อที่ว่าดูมุมมองของตัวเองช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือตอนที่คุณเจอปัญหาครับ
ทางเลือกที่ว่านั้นคือ 1. เลือกที่จะตอบสนองด้วยวิธีการของการเป็นคนที่ดีที่สุดกับ 2. ตอบสนองด้วยการเป็นเหยื่อ2ทางเลือกนี้เลยครับจะควบคุมเข็มทิศแห่งชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นแล้วหากท่านอยากจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้จะเป็นได้ control your choice ควบคุมการเลือกของตัวเองกฎข้อที่ 2 education is freedom การศึกษาคือภาพสะท้อนของอิสรภาพเราพูดกันเรื่องของ perception หรือการมองโลกใช่ไหมครับคนคนหนึ่งจะมองโลกไปในทางที่ดีหรือทางที่แย่หนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญมากคือความรู้ครับการศึกษาเป็นอะไรที่สำคัญมากสมมุติว่าคนคนหนึ่งมีแต่ความเชื่อไม่ได้มีความรู้เลยแล้วความเชื่อเหล่านั้นเป็นความเชื่อที่ไม่ดีเขาก็จะมองโลกในมุมมองที่ไม่ดีแบบนั้นไปทั้งชีวิตครับแต่อีกคนหนึ่งอาจจะมีความเชื่อที่ไม่ดีอยู่ก่อนแต่เขาไปเรียนรู้มากขึ้นหาความรู้มีการศึกษาเพิ่มเข้ามาในชีวิตความเชื่อที่ไม่ดีของเขาจะค่อยๆถูกหักล้างกับความรู้ครับทีนี้ถ้าในชีวิตของเรามีความรู้ในการมองโลกคุณจะมองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้นความสำเร็จบนโลกนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเลยแต่ขึ้นอยู่กับการกระทำหากคุณมีความรู้มากพอคุณจะเอาความรู้นั่นแหละไปลงมือทำให้เกิดผลลัพธ์เป็นความสำเร็จนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมมักจะพูดว่าความสำเร็จอิสรภาพในชีวิตมักจะขึ้นอยู่กับความรู้ที่คุณมีหากสมมติว่าผมเกิดมาบนกองเงินกองทองผมมีเงินผมมีฐานะ ผมมีชื่อเสียงด้วยแต่ผมไม่มีความรู้เลยอีกหน่อยครับสิ่งที่ผมมีทั้งหมดจะหายไปเร็วมากเพราะผมไม่มีความรู้ในการรักษาสิ่งเหล่านั้นแต่ในทางตรงกันข้ามหากผมเกิดมาไม่ได้มีต้นทุนอะไรไม่ได้มีฐานะแต่ผมพยายามพาตัวเองไปเจอความรู้ที่ดีไปหาครูที่ดีอีกไม่นานผมจะสร้างความสำเร็จด้วยตัวเองได้ครับคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินเรื่องของคุณบิลเกตส์เขาบอกว่าหากคุณบิลเกตส์นะครับถูกริบทรัพย์ทั้งหมดถูกจับไปปล่อยไว้ในถิ่นที่เขาไม่รู้จักภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนคุณบิลเกตส์จะกลับมารวยเหมือนเดิมครับนั่นคืออำนาจของความรู้ knowledge is power ความรู้คืออำนาจความสำเร็จอำนาจอิสรภาพอยู่กับความรู้ที่คุณมีครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 3 seeing our addiction อย่าเสพติดความสุขแบบผิวเผินหนึ่งในการทำลายความสุขระยะยาวของตัวเองก็คือการเสพติดความสุขแบบผิวเผินครับในปรัชญาสโตอิกคุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้เขียนไว้แบบนี้ครับเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ตัวเองหลงไหลไปกับความสุขแบบชั่วคราวหรือความสุขแบบผิวเผินผลลัพธ์สุดท้ายมักจะเป็นความทุกข์ที่ใหญ่ที่สุดครับผมจะยกตัวอย่างการสูบบุหรี่การกินอาหารที่อุดมไปด้วยน้ำตาลระหว่างที่เราทำกิจวัตรเหล่านี้เรารู้สึกฟินมากเลยรู้สึกมีความสุขมากเลยแต่พอทำไปบ่อยๆคุณจะรู้สึกแย่กับตัวเองคุณจะรู้สึกว่าทำไมคุณภาพชีวิตของตัวเองมันตกลงไปแบบที่อธิบายไม่ถูกพอถึงบทเรียนนี้ครับทำให้ผมนึกถึงคำพูดของนักจิตวิทยาท่านหนึ่งเขาได้บอกไว้ว่าความสุขในชีวิตจะมีอยู่2ประเภท1คือสุขสำเร็จ2คือสุขสำราญสุขสำเร็จคือความสุขที่คุณมักจะไม่สนุกตอนทำแต่ในระยะยาวคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากคุณจะรู้สึกว่าชีวิตนี้เป็นชีวิตที่คุ้มค่ากับความสุขประเภทที่2คือสุขสำราญเป็นความสุขที่ทำแล้วมีความสุขเลยแต่มันเป็นความสุขระยะสั้นๆครับสุขสำเร็จมีอะไรบ้างการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่บางครั้งเราก็ไม่อยากทำครับแต่เรารู้ว่าถ้าอดทนตอนนี้อนาคตเราจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์บางอย่างการควบคุมอาหารการทำงานอย่างมีวิสัยทัศน์การขยันบางทีมันก็ไม่สนุกแต่เรารู้ว่าถ้าเราขยันในวันนี้ไม่ปล่อยให้ตัวเองผัดวันประกันพรุ่งความสำเร็จจะทบทวีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือสุขสำเร็จครับแต่ในทางตรงกันข้ามสุขสำราญคุณผู้ฟังจะนึกถึงความสุขประเภทไหนก็ได้ที่ทำตอนนี้มีความสุขเลยเล่นโซเชียลมีเดียเล่นแบบไม่ได้มีเป้าหมายอะไรไถไปเรื่อยๆการปล่อยให้ตัวเองขี้เกียจไปวันๆคุณอาจจะรู้สึกสบายก็จริงแต่เชื่อเถอะครับมันมีราคาบางอย่างที่คุณจะต้องจ่ายในอนาคตฉะนั้นปรัชญาข้อนี้เน้นย้ำเรื่องนี้ครับหากคุณอยากจะปกครองชีวิตของตัวเองอย่าตกเป็นทาสกับความสุขแบบผิวเผินเพราะคุณจะไม่ได้ความสุขอะไรกลับมาเลยนี่คือกฎข้อที่3ต่อไปผมจะพูดถึงบทเรียนข้อที่4ครับ Circle of Controlระบุให้ได้ว่าอะไรในชีวิตคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และอะไรที่ควบคุมได้ครับจะมีอยู่ประโยคนึงที่เขาได้เขียนเอาไว้เป็นประโยคที่ใช้เตือนใจได้ดีครับขอให้ข้าสามารถรู้ว่าอะไรในชีวิตคือสิ่งที่ควบคุมได้ อะไรในชีวิตคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และขอให้ข้ามีสติปัญญามากพอ
ที่จะรู้ระหว่างความแตกต่าง2 อย่างนั้นข้อนี้สำคัญมากคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอสถานการณ์ที่บางทีเราไปควบคุมในสิ่งที่มันอยู่นอกเหนืออำนาจของเราเลยเช่นความคิดของคนอื่นความเชื่อของคนอื่นเขาบอกไว้แบบนี้ครับสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดในโลกคือการเอาความคิดของเราไปไว้ในใจคนอื่นการเปลี่ยนความเชื่อคนอื่นนั่นเองนี่คือสิ่งที่ทำได้ยากมากและไม่ควรทำด้วยเพราะมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้มักจะอยู่ในโลกภายนอกแต่สิ่งที่เราควบคุมได้มักจะอยู่ในโลกภายในความยากคืออะไรรู้ไหมครับสิ่งที่เราควบคุมได้จับต้องไม่ได้เลยครับความคิดจิตวิญญาณการมองโลกการตัดสินใจสิ่งเหล่านี้มองไม่เห็นเลยครับแต่เจ้าสิ่งที่มองไม่เห็นมันกลับไปควบคุมสิ่งที่เรามองเห็นนี่จึงเป็นเหตุจำเป็นว่าทำไมเราจะต้องกลับมาควบคุมสิ่งที่มองไม่เห็นให้ได้เสียก่อนหรือแม้แต่ร่างกายของเรามองเห็นร่างกายใช่ไหมครับเราจับร่างกายได้แต่บางครั้งร่างกายก็ไม่ฟังเราบางทีเขาก็ป่วยบางทีเขาก็มีอาการอิดๆออดๆมีความขี้เกียจอันนี้บางทีเราก็ควบคุมไม่ได้เพียงแค่ว่าทำนุบำรุงได้เฉยๆเห็นไหมครับสิ่งที่เราควบคุมได้มองไม่เห็นเพราะมันอยู่ภายในที่มาที่ไปของ The Circle of Control ครับจะมีวงกลมอยู่2 วงกลมเล็กกับวงกลมใหญ่วงกลมเล็กในที่นี้คือสิ่งที่เราควบคุมได้มันมีน้อยมากครับเมื่อใดก็ตามที่เราโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้เจ้าวงกลมเล็กๆนี่แหละครับจะขยายพองตัวใหญ่ขึ้นจะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นนายของชีวิตซึ่งเจ้าสิ่งที่ควบคุมได้เขาเขียนไว้แบบนี้ครับวงกลมนั้นก็คือ mind จิตใจครับกับอีกวงกลมนึงครับวงกลมวงที่2คือ circumstance ครับสถานการณ์พูดง่ายๆเลยก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่คุณมองเห็นคุณควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้คือ mind ครับจิตใจ mind ในที่ว่านี้คือกรอบความคิดและจิตวิญญาณของตัวเองนี่คือกฎข้อที่5หลังจากนี้เวลาคุณผู้ฟังเจอปัญหาลองดูว่าสิ่งที่คุณให้ความสนใจอยู่ใช่สิ่งที่คุณควบคุมได้หรือไม่ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่6ครับ add a morning ritual จงสร้างยามเช้าที่มีความหมายหากคุณปกครองยามเช้าของตัวเองได้วันนั้นจะเป็นวันของคุณเลยคำนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับก่อนหน้านี้ผมทำหนังสือและพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนากิจวัตรยามเช้าไปเยอะมากเกือบ 99% ครับบอกเป็นเสียงเดียวกันเมื่อเราสามารถควบคุมยามเช้าได้วันนั้นจะเป็นวันของเราเมื่อใดก็ตามที่เราพาตัวเองไปทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อนในยามเช้าที่เหลือมันจะง่ายไปหมดเลยครับมันเป็นเรื่องของการกินกบที่น่าเกลียดที่สุดก่อนนั่นเองตอนเช้าเราควรทำอะไรบ้างจะมีกิจวัตรไม่เยอะครับที่มันมีความหมายจริงๆเช่นการออกกำลังกายผมนึกถึงสิ่งนี้ก่อนเลยการอ่านหนังสือการเรียนรู้หรือการวางแผนชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องคิดครับเป็นสิ่งที่ต้องใช้พลังงานเยอะแต่ถ้าเราใช้ยามเช้าทำสิ่งเหล่านี้ได้เมื่อไหร่วันแต่ละวันจะกลายเป็นวันของเราในทันทีแล้วถ้าเราควบคุมผลลัพธ์ในแต่ละวันได้มันก็ไม่ต่างจากการที่เราปกครองชีวิตได้นั่นเองฉะนั้นปรัชญาสโตอิกรวมไปถึงทุกปรัชญาให้ความสำคัญกับยามเช้าครับผมอาจจะไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมยามเช้ามันถึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญขนาดนั้นแต่ถ้าหากให้ผมอธิบายง่ายๆที่สุดเวลาเช้าคือช่วงเวลาที่เราเงียบสงบที่สุดครับและความเงียบสงบกับความคิดเมื่อมาอยู่รวมกันความมหัศจรรย์จะบังเกิดต่อไปจะเป็นกฎข้อที่7ของส่วนแรกครับ The Triumph of Training หากคุณอยากจะฝึกความคิดและการมองโลกของตัวเองนี่คือ3สิ่งที่เราจะต้องดูแล 1. ความปรารถนาในชีวิตครับถ้าเราไม่มีความปรารถนาในชีวิตเราจะหลงไหลไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญได้ง่ายมากนี่คือความอันตรายของการไม่มีเป้าหมายนั่นเองนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทุกตำราความสำเร็จจึงมักจะเริ่มต้นให้เราตั้งเป้าหมายครับเพราะถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราจะหลงได้ง่ายมากข้อที่2เหตุผลของการกระทำการสังเกตนั่นเองเวลาเราทำอะไรขอให้สังเกตตามนี้ครับเราหลงไหลในสิ่งที่ทำหรือไม่ความเชื่อที่มีต่อสิ่งที่เรากระทำอยู่คืออะไรมันเป็นเหตุผลของการกระทำครับเวลาเราทำอะไรปรัชญาสโตอิกจะแนะนำว่าลองตอบดูก่อนเพราะอะไรเราถึงทำสิ่งนี้โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานหรือการฝึกฝนตัวเองบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความสำเร็จที่เราต้องการทำไมเราถึงต้องการเราต้องถามตัวเองครับข้อที่3การตัดสินใจอย่างมีเหตุผลการตัดสินใจเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ผมชอบที่เขาอธิบายแบบนี้ครับการตัดสินใจคือการตัดตัวเลือกบางตัวเลือกออกคำว่าตัดครับและเลือกตัวเลือกที่คิดว่าเหมาะสมที่สุดนี่คือการตัดสินใจเราต้องตัดสินใจครับหากอยากจะเป็นผู้ปกครองของชีวิตการตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
คุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่ายังมีคนหลายคนไม่กล้าตัดสินใจเลือกทางเลือกในชีวิตตัวเอง แล้วปล่อยให้ผู้อื่นมาเลือกให้ และในระยะยาวเขาก็จะกลับมารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมด มันไม่ได้มุ่งไปสู่ความสำเร็จที่เขาต้องการเลย นี่คือความอันตรายของการไม่ตัดสินใจครับ ฉะนั้น 3 อย่างที่คุณจะต้องฝึกฝนคือ 1. กำหนดวิสัยทัศน์กำหนดความปรารถนาของตัวเอง 2. ตอบให้ได้ว่าเหตุผลที่คุณกำลังทำสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ เป็นเพราะอะไร มันเป็นเรื่องของการถาม why ในตัวเอง และ 3. การตัดสินใจครับ เอาละครับผมได้พูดถึงเรื่องของเฟสที่ 1 ไปแล้วเป็นเรื่องของความจริงในชีวิต ทั้งหมดที่คุณตอบสนองต่อสถานการณ์ภายนอก เหตุผลทั้งหมดอยู่ในกฎทั้ง 7 ข้อที่ผมได้กล่าวมา ต่อไปเราจะพูดถึงพาร์ทที่ 2 ครับ passion and emotion passion หรือความหลงไหลกับอารมณ์ของเราเป็นส่วนหนึ่งของความคิด ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ คุณผู้ฟังเคยถูกอารมณ์ควบคุมไหมครับ ปล่อยให้ตัวเองโกรธจนบังคับตัวเองไม่ได้ ปล่อยให้ตัวเองหลงไหลไปกับแพชชั่นจนละเลยสิ่งที่สำคัญ ตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ก่อนหน้านี้ผมมีประโยคนึงที่ได้เรียนรู้ อย่าตกเป็นทาสของแพชชั่น เราแสวงหาแพชชั่น เราแสวงหาความหลงใหลความทะเยอทะยาน แต่บางครั้งเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้เจ้าแพชชั่นหรือความทะเยอทะยานมาอยู่เหนือความคิดของเรา เราจะกลายเป็นทาสเลยครับ สมมตินะครับ ผมเป็นคนมีความฝัน ผมทำงานหนักมาก หามรุ่มหามค่ำแต่ผมไม่เคยกลับมาดูแลสุขภาพ ไม่เคยกลับมาดูแลสิ่งสำคัญ ผมอาจจะประสบความสำเร็จในงานก็จริง ผมอาจจะประสบความสำเร็จในการได้ชื่อเสียงอำนาจบารมีมา แต่ผมก็ไม่มีความสุขอยู่ดี นี่คือความอันตรายของการตกเป็นทาสของแพชชั่นครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่ม แต่เรามาเริ่มกฎข้อที่ 1 ก่อน หากคุณอยากจะควบคุมเจ้าอารมณ์และความหลงไหลของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ฝึกฝนได้ บทเรียนข้อที่ 1 check your anxiety ระวังอารมณ์ด้านลบครับ ยกตัวอย่างอารมณ์ด้านลบเช่น ความโกรธ โทสะ ความโลภ การหยิ่งทะนง การปล่อยให้ตัวเองหยิ่งพยองลำพองใจเวลาประสบความสำเร็จ อารมณ์ด้านลบมีเยอะมากครับ ระวังอารมณ์เหล่านี้ให้ดี เจ้าอารมณ์ด้านลบเล็กๆเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ครับ เลือกที่จะตอบสนองได้ จะย้อนกลับไปตั้งแต่ข้อแรกเลย จะมีคำถามหนึ่งที่คุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาเอาไว้ถาม เวลาเจอคนที่กำลังโกรธอยู่ ตอนนี้คุณโกรธ คุณเอาความโกรธไปลงกับคนอื่น คุณรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมครับ นี่คือสิ่งที่เขาจะถามครับ ผมว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก เวลาเราโกรธ ลองถามตัวเองดูว่า เวลาเราโกรธ เวลาเราทำสิ่งไม่ดีกับคนอื่น เรารู้สึกดีกับการกระทำนั้นจริงหรือไม่ ถ้าไม่ ก็อย่าทำ เท่านั้นเลยครับ ระวังอารมณ์ด้านลบของตัวเอง เราทุกคนมีทั้งอารมณ์ด้านดี และด้านที่ไม่ดี สิ่งเหล่านี้ฝึกฝนที่จะควบคุมได้ ผมจะนำเรื่องราวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อน ในความคิดของเราจะมีเจ้าหมาป่าอยู่ 2 ตัว หมาป่าตัวที่ 1 เป็นตัวสีขาว เป็นหมาป่าแห่งคุณธรรม เจ้าหมาป่าตัวนี้มักจะเป็นหมาป่าที่มองโลกไปในทางที่ดี มองเห็นโอกาสท่ามกลางวิกฤต กับหมาป่าตัวที่ 2 คือหมาป่าตัวสีดำ เป็นหมาป่าที่สุดแสนจะมองโลกในแง่ร้าย เวลามีสถานการณ์เกิดขึ้น เจ้าหมาป่าตัวนี้จะมองหาปัญหาก่อน โดยไม่มองวิธีการ เรามีหมาป่า 2 ตัวนี้อยู่ในตัวครับ ส่วนหมาป่าตัวไหนจะแข็งแกร่งที่สุด ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราให้อาหารตัวไหนมากกว่ากัน เราเรียกใช้เจ้าหมาป่าตัวไหนบ่อยมากกว่ากัน นี่คือประเด็นสำคัญของการระวังอารมณ์ด้านลบครับ อย่าปล่อยให้หมาป่าสีดำมันมีอำนาจเหนือกว่าหมาป่าสีขาวเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะกลายเป็นทาสในทันที ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่ 2 ครับ you don't have to have opinion คุณไม่จำเป็นต้องตอบได้ทุกเรื่อง หลายครั้งมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากอวดฉลาดครับ ข้อนี้ตรงตัวครับทั้งหนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีนกับหนังสือเล่มนี้บอกเป็นสิ่งเดียวกันมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบพูดมากกว่าฟังอยากอวดความรู้ของตัวเองมันเลยเป็นไปได้ยากที่ว่ามนุษย์จะบอกว่าตัวเองไม่รู้อะไรตรงนี้แหละครับเมื่อใดก็ตามที่เราพยายามจะมีคำตอบให้กับทุกเรื่องเรากำลังทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เราไม่จำเป็นต้องมีคำตอบกับทุกเรื่องครับบางครั้งบอกว่าไม่รู้ก็ได้อย่าปล่อยให้ความหลงตัวเองเข้ามาครอบงำตรงนี้คุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาได้อธิบายไว้แบบนี้ครับเวลาเราไม่รู้อะไรขอให้ยอมรับเถิดว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราไม่รู้และขอให้ไปหาความรู้เพิ่มหากความรู้นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องตอบได้ทุกเรื่องเวลามีใครมาถามอะไรหรือเวลามีใครเจอปัญหาอะไรคุณไม่จำเป็นต้องมีคำแนะนำให้เขาก็ได้คุณแค่ต้องฟังพวกเขาหากเขาต้องการพูดคุยหรือปรึกษากับคุณข้อนี้เป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่ผมมักจะเอาไว้ใช้เวลารับมือกับชีวิตครับเวลามีใครมาปรึกษาอะไรบางทีผมก็ไม่รู้ครับและมันเป็นไปได้ยากมากที่ผมจะมีคำตอบไปกับทุกเรื่องแต่วิธีการที่ผมใช้ก็คือ
ถามครับถามคำถามส่วนใหญ่แล้วคำตอบที่จะแปลเปลี่ยนผลลัพธ์ได้มากที่สุดมักจะเป็นคำตอบที่มาจากตัวคนคนนั้นเองเพราะถ้าเรามีคำถามที่ดีพอเขาจะขุดคุยความสามารถของเขาออกมาได้แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราตอบคำถามเขาไปเลยบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดการถามจึงจะเป็นคำตอบในเรื่องนี้คุณไม่ต้องตอบได้ครับแต่คุณต้องตั้งคำถามให้เป็นนี่คือบทเรียนข้อที่2ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่3ครับ anger is bad feel โทสะคือหายนะความโกรธคือสิ่งที่ไม่จำเป็นคุณไม่จำเป็นต้องใช้ความโกรธในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตครับในปรัชญาสโตอิกเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับความโกรธคือเชื้อเพลิงที่ไม่มีประโยชน์เลยความโกรธคุณสามารถเอาไปใช้ควบคุมคนอื่นได้แต่มันเป็นการควบคุมคนอื่นด้วยต้นทุนที่ต่ำมากคุณไม่ได้ลงทุนอะไรเลยคุณแค่ใช้อารมณ์โทสะของตัวเองไปบงการคนอื่นแต่ครับหากคุณใช้ความโกรธในการควบคุมสิ่งต่างๆในชีวิตอีกไม่นานคุณจะถูกสิ่งเหล่านั้นกลับมาควบคุมรวมไปถึงความคิดของคุณด้วยความโกรธจึงเป็นเชื้อเพลิงแห่งหายนะมันอาจจะทำให้คุณเห็นผลลัพธ์บางอย่างทันตาเห็นก็จริงแต่มันมีบทเรียนราคาแพงที่จะต้องจ่ายในภายหลังข้อนี้ครับคุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาได้อธิบายแบบนี้ความโกรธคือสิ่งที่จะผุดขึ้นมาเวลาที่คุณไม่พอใจช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาควบคุมตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปควบคุมสิ่งอื่นควบคุมตัวเองก่อนอย่าปล่อยให้ความโกรธเข้ามามีอิทธิพลกับการกระทำต่อจากนั้นเด็ดขาดครับเพราะเมื่อใดก็ตามถ้าความโกรธเข้ามาควบคุมการตัดสินใจต่อจากนั้นจะเป็นการตัดสินใจแบบเดินถอยหลังครับจากที่คุณจะได้แก้ปัญหาคุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาไปโดยปริยายเมื่อคุณใช้ความโกรธมาบงการชีวิตฉะนั้นความโกรธเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมและต้องระวังครับ anger is bad feel ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4 steady stop think and strike นิ่งหยุดแล้วคิดจากนั้นค่อยลงมือทำครับในข้อนี้เป็นปรัชญาที่ผมเสริมขึ้นมาจากบทเรียนในหนังสือเล่มนี้นะครับเมื่อใดก็ตามที่คุณเจอปัญหาซึ่งคุณเจอแน่ๆสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกท่านฝึกเลยก็คือนิ่งหยุดคิดแล้วค่อยลงมือทำครับนี่เป็นปรัชญาตอนที่ผมอยู่ในหน่วยรบพิเศษครับในตอนที่จำเป็นจะต้องทำการฝึกโดยใช้กระสุนจริงครูฝึกเขาจะปลูกฝังนักเรียนแบบนี้เวลาเราต้องการจะเข้าไปทำภารกิจในที่แห่งนั้นเป็นที่ที่กำหนดความเป็นความตายมันมีความอันตรายและความกดดันสูงมากเมื่อคุณเข้าไปแล้วหากคุณปล่อยให้ตัวเองตื่นตระหนกทุกสิ่งที่คุณทำมันจะกลายเป็นปัญหาในทันทีคุณอาจจะยิงไปโดนเพื่อนร่วมทีมหากคุณอยู่ในห้องนั้นและสติแตกคุณอาจจะเดินไปขวางทางปืนของคนอื่นบางทีอาจจะไปเดินไปเจอศัตรูและคุณก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรหากคุณปล่อยให้ตัวเองสติแตกอยู่ในห้องแห่งนั้นคุณอาจจะไม่ได้ออกมาฉะนั้นเขาจะปลูกฝังแบบนี้เลยครับผมไม่สนว่าคุณจะมีความเก่งในการใช้อาวุธหรือยุทธวิธีขนาดไหนแต่เวลาที่คุณเจอปัญหานี่คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำหยุดแล้วคิดครับเท่านั้นก่อนครับข้อนี้เป็นปรัชญาที่ผมนำมาใช้ทั้งชีวิตเวลาเจอปัญหาไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบเข้าไปแก้ปัญหาอย่ามุทะลุอย่าใช้ความบ้าบิ่นเพราะหลายครั้งมันจะทำให้ตัวผมตัดสินใจพลาดฉะนั้นครับบางครั้งปัญหาในชีวิตก็มาในรูปแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแต่วิธีการแรกที่เราจะต้องฝึกตัวเองก็คือหยุดแล้วคิดครับและเดี๋ยวหลังจากนั้นท่านจะรู้เองว่าต้องทำอะไรข้อนี้เป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งมากครับผมปลุกฝังกับตัวเองทั้งชีวิตเลยต่อไปจะเป็นข้อที่5 prepare for the storm เตรียมรับมือกับพายุแห่งชีวิตหลังจากที่คุณผู้ฟังฟังคลิปนี้จบคุณเจอปัญหาต่อแน่ๆหรือตอนนี้บางท่านอาจกำลังเจอปัญหาชีวิตอยู่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมเองก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เตรียมรับมือกับพายุแห่งชีวิตให้ดีเพราะคนที่ไม่เคยเจอพายุแห่งชีวิตเขาไม่เคยมีชีวิตครับนั่นหมายความว่าทุกท่านที่กำลังมีชีวิตอยู่ท่านหลีกเลี่ยงพายุเหล่านี้ไม่พ้นในปรัชญาสโตอิกเขาแนะนำไว้แบบนี้ครับหากเราไม่เคยพาตัวเองไปเจอความท้าทายเลยนั่นก็ไม่ต่างจากการที่เราปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้เติบโตเพราะมีแค่อุปสรรคกับความท้าทายเท่านั้นที่จะเป็นบททดสอบให้ท่านก้าวผ่านโชคชะตาแห่งชีวิตทำให้ผมนึกถึง Manifest ครับชีวิตจะส่งบทเรียนเดิมๆมาให้เราเสมอหากเราไม่สามารถผ่านบทเรียนนั้นไปได้คุณผู้ฟังลองสังเกตดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่คุณเจอมานานแล้วแต่ทุกวันนี้คุณก็ยังเจออยู่ปัญหานั้นอาจจะเป็นภาพสะท้อนที่ว่าคุณไม่ได้ตัดสินใจที่จะพัฒนาชีวิตตัวเองคุณไม่ได้ตัดสินใจที่จะเอาชนะปัญหานั้นด้วยซ้ำชีวิตก็เลยมอบบทเรียนซ้ำๆให้คุณเจอและคุณก็จะรู้สึกไม่พึงพอใจในชีวิตมากขึ้นไปเรื่อยๆครับฉะนั้นคนที่ไม่ได้เตรียมตัวรับมือกับพายุแห่งชีวิต
เขาจะเจอพายุลูกที่ใหญ่กว่าเข้ามาเล่นงาน ในขณะเดียวกันใครก็ตามที่เตรียมตัวรับมือกับปัญหาในชีวิตเวลาเจออุปสรรคเขาจะถอดบทเรียนเขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองล้มเขาจะลุกขึ้นมาล้ม7ลุก8คนแบบนี้แหละครับในอนาคตจะกลายเป็นคนที่เป็นผู้นำเขาจะสำเร็จเขาจะมีความคิดของการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นเพียงเพราะการรับมือกับพายุครับดังนั้นแล้วบางครั้งพายุจะเข้ามาในรูปแบบที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เตรียมรับมือครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่6 circumstances never cares your emotion ข้อนี้ลึกซึ้งมากโลกไม่เคยสนใจว่าคุณจะพึงพอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่เป็นข้อที่เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความจริงครับเวลาคุณผู้ฟังเจออุปสรรคในชีวิตโลกไม่สนครับว่าคุณจะรู้สึกดีกับมันหรือไม่มีใครสนเลยนั่นคือความเป็นจริงในโลกใบนี้ไม่มีใครแคร์ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรคุณเจอปัญหาอะไรไม่มีใครสนใจครับทุกคนต่างมีปัญหาเป็นของตัวเองฉะนั้นนี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับคนที่จะแก้ปัญหาและรับมือกับชีวิตของตัวเองได้คือตัวเราเนี่ยแหละครับไม่ใช่ใครเลยเพราะโลกไม่สนว่าคุณจะรอดจากเหตุการณ์นั้นได้หรือไม่คุณแค่ต้องเอาชนะมันเป็นเรื่องของการเลือกทั้งหมดเลยมันทำให้ผมได้ข้อคิดว่าเวลาเจอปัญหาอะไรก็ตามคุณไม่จำเป็นต้องไปโทษคนอื่นหรือสิ่งอื่นเลยเพราะเขาไม่สนใจหรอกครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเมื่อเรากลับมามองหาการพัฒนาตัวของเราได้กลับมาชี้ว่าตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้างนั่นแหละครับคือการตัดสินใจที่จะเป็นเจ้านายของชีวิตเพราะโลกไม่สนว่าเราจะรู้สึกอย่างไรต่อไปจะเป็นพาร์ทที่3เป็นพาร์ทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้และเป็นพาร์ทที่1นะครับ awareness การเท่าทันตนเองข้อนี้จะไม่ยาวครับแต่ผมจะสรุปสั้นๆว่า awareness ในที่นี้คือการรู้จักตัวเองเท่าทันตนเองเมื่อใดก็ตามที่เราไม่เท่าทันตนเองเราจะไหลไปกับความรู้สึกด้านลบได้ง่ายมากฉะนั้นเราจะมาฝึกการเท่าทันตัวเองผ่านพาร์ทนี้ครับข้อที่1 stay awareness จงสังเกตตนครับข้อนี้ตรงตัวหากคุณผู้ฟังศึกษาเรื่องของปรัชญาไปจนถึงเรื่องของการใช้ชีวิตให้มีความสุขจะหนีไม่พ้นสิ่งนี้การอยู่กับปัจจุบันครับการอยู่กับปัจจุบันคือการสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวในช่วงวินาทีนั้นนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีครับลมหายใจเสียงแห่งความเงียบสงบรวมไปถึงเสียงของผมที่คุณผู้ฟังกำลังฟังอยู่นั่นคือการอยู่กับปัจจุบันเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ตัวเองหลงไปกับอดีตหรืออนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นคุณจะไม่พึงพอใจและคุณจะไม่เท่าทันความคิดของตัวเองโดยไม่รู้ตัวด้วยฉะนั้นครับหนึ่งในวิธีการที่เท่าทันตัวเองซึ่งเป็นวิธีที่เรียบง่ายและสำคัญมากที่สุดคือการสังเกตตนอยู่กับปัจจุบันครับต่อไปจะเป็นข้อที่2 wealth and freedom are free ความมั่งคั่งและอิสรภาพในชีวิตเป็นของฟรีครับเป็นของฟรีผมจะมีเรื่องราวหนึ่งจะเล่าให้คุณผู้ฟังก่อนที่จะจบคลิปไปในการละครั้งหนึ่งครับมีพ่อลูกคู่หนึ่งพ่อต้องการพาลูกไปดูถิ่นฐานของคนจนเพื่อที่จะให้ลูกรู้ว่าการเป็นคนจนนั้นมันทรมานขนาดไหนลูกจะได้ไม่พาตัวเองไปอยู่ในฐานะที่ยากจนคุณพ่อก็ตัดสินใจพาลูกเดินไปในถิ่นชุมชนของคนจนครับลูกก็เห็นเลยว่าโอ้โหวิถีชีวิตของคนแถวนั้นเป็นอย่างไรความแตกต่างระหว่างฐานะของคุณพ่อเขากับคนแถวนั้นมันแตกต่างกันมากเลยจุดพีคอยู่ตรงนี้ครับหลังจากนั้นคุณพ่อก็พาลูกกลับมาบ้านครับแล้วก็ถามว่าวันนี้พ่อได้พาลูกไปดูแล้วว่าความยากจนเป็นอย่างไรไหนลูกลองอธิบายสิว่าวันนี้เจออะไรและรู้สึกอย่างไรบ้างลูกอธิบายยังไงรู้ไหมครับลูกตอบแบบนี้ใช่ครับพ่อวันนี้ผมไปดูถิ่นฐานของคนแถวนั้นทำให้ผมเห็นเลยว่าความยากจนที่แท้จริงเป็นอย่างไรวิถีชีวิตของเรากับพวกเขาแตกต่างกันมากเราต้องออกไปซื้อข้าวในขณะที่พวกเขาปลูกนาทำกินเองได้เราจะต้องพึ่งพาแสงสว่างจากหลอดไฟในขณะที่พวกเขาพึ่งพาแสงสว่างจากดวงดาวและพระจันทร์เราต้องพึ่งพากำแพงรั้วรอบขอบชิดในการปกป้องบ้านของเราแต่พวกเขากลับมีเพื่อนบ้านที่พวกเขาไว้ใจเรามีเงินเป็นร้อยเป็นล้านสามารถเอาไปใช้จ่ายแต่พวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเงินเลยเพราะชุมชนของเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองขอบคุณครับคุณพ่อที่ทำให้ผมเห็นว่าความยากจนที่แท้จริงเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับลูกรู้แล้วว่าความยากจนที่แท้จริงคืออะไรความมั่งคั่งและอิสรภาพถึงเป็นของฟรีครับคุณพ่อได้ยินแบบนั้นคุณพ่อก็ไปไม่ถูกเลยครับเพราะคนจนที่แท้จริงก็คือตัวคุณพ่อเองและผมเองก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังได้บทเรียนบางอย่างจากนิทานเรื่องนี้ครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3 if you want to grow be humble หากคุณต้องการจะพัฒนาตนจงถ่อมตนครับ
เมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ความหยิ่งพยองหรือความเหิมเกริมเข้ามาปกครองตัวเองมุมมองในชีวิตของเราจะแคบมากครับเราจะดูถูกคนที่ด้อยกว่าโดยไม่รู้ตัวด้วยฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงคนที่สำเร็จระดับโลกทุกคนถ่อมตัวยิ่งคุณอยู่สูงคุณต้องยิ่งโค้งให้เป็นน้ำไหลลงจากที่สูงลงที่ต่ำนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมน้ำจึงเป็นธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งหมดทั้งมวลฉะนั้นถ่อมตัวครับอย่าปล่อยให้ความหยิ่งพยองเข้ามาครอบงำโดยเฉพาะเวลาที่เราประสบความสำเร็จเวลาที่เราประสบความสำเร็จมันไม่ได้มาแค่ความสำเร็จอีโก้มันอาจจะตามมาด้วยนั่นคือสิ่งที่ต้องเท่าทันต่อไปจะเป็นข้อสุดท้ายครับข้อที่ 4 pay your tax ชีวิตมีภาษีที่ต้องจ่ายในปรัชญาสโตอิกเขาได้อธิบายแบบนี้ครับทุกอย่างในชีวิตมีภาษีที่ต้องจ่ายหมดเลยความสำเร็จที่คุณต้องการคุณก็จะต้องจ่ายด้วยการทำงานหนักและมีวิสัยทัศน์นั่นก็เปรียบเสมือนภาษีหากคุณอยากจะมีร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงคุณก็ต้องจ่ายภาษีด้วยการออกกำลังกายยอมสละเวลาที่จะเล่นสนุกไปทำสิ่งที่มันท้าทายนั่นก็คือภาษีที่คุณต้องจ่ายหากคุณอยากจะพัฒนาความคิดและความรู้คุณก็จะต้องจ่ายภาษีด้วยเวลาของการเรียนรู้ชีวิตมีภาษีที่ต้องจ่ายการที่เราอยากได้สิ่งหนึ่งเราก็จะต้องแลกด้วยบางสิ่งบางอย่างฉะนั้นครับทุกสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่รวมไปถึงการฟังพอดแคสต์นี้อยู่ท่านกำลังจ่ายด้วยบางสิ่งบางอย่างตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะเอาเวลามาจ่ายให้กับคลิปนี้ก็ได้แต่ผมจะถามคำถามเดียวเวลาที่คุณใช้อยู่ตอนนี้คุ้มค่าหรือไม่ครับหากมันคุ้มค่านั่นก็หมายความว่าคุณกำลังจ่ายภาษีไปในทางที่ถูกต้องแต่เมื่อใดก็ตามถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระคุณก็กำลังเอาภาษีที่คุณแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจใช้ไปอย่างสูญเปล่าครับ take it for granted นั่นเองนี่ก็เป็นบทเรียนจากพาร์ทที่1นะครับเป็นเรื่องของ perception ความคิดการมองโลกการควบคุมอารมณ์ของตนและหากคุณผู้ฟังฟังประโยคนี้และอยากเรียนรู้จากปรัชญาสโตอิกให้ลึกซึ้งครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถใช้เวลาเรียนรู้ได้กับช่อง The Secret Diary ครับเป็นความรู้จากปรัชญาของตัวผมเองทั้งการสัมภาษณ์จากบุคคลที่ประสบความสำเร็จซึ่งน้องวินจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพราะการเดินทางสำคัญกว่าปลายทางความสำเร็จที่ท่านปรารถนาสำคัญมากครับแต่ระหว่างทางที่เรากำลังเดินไปสำคัญกว่าเพราะนั่นคือความสุขที่เราสัมผัสได้ตั้งแต่วินาทีนี้นั่นเป็นเหตุผลที่ช่อง The Secret Diary กำเนิดขึ้นมาครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ